ไม่อยู่แล้วนะระวังกล้องปลิวลมแรงมากเลยอ่ะชิเย็นสบายแต่คลื่นแปลกๆอ่ะทำไมคลื่นแรงจังพายุเปล่ารถก็ไม่มีไม่เป็นไรทหารเยอะอยู่กับทหารไปก่อนถ้าฝนตกถ้าตัวเล็กๆแนะนำอย่าขึ้นมาเลยจะปลิวหายคนมีโดมอะไรด้วยอ่ะโอ้คลื่นแรงมากตรงนี้ไม่กล้าปีนดีกว่าอันตรายเกินไปชิบไม่รู้เหมือนกันรู้จะถามใครขึ้นไปตรงนั้นกันขึ้นไปตรงนั้นมาแล้วนะเราผู้ชายโตสูงเราผู้ชายโตนะคะมาถึงแล้วนะวันนี้หาที่เกาะก่อนแหลมย่าเลยเอาให้หมดต้นไม้ก็เยอะนะเย็นโชคดีอีกแล้ววันหยุดของเราไม่มีแดดชอบแบบไม่มีแดดนี่แหละไม่ร้อนบ๊ายบายจะกลับแล้วนะตอนนี้อยู่คนเดียวน้องๆเขาถอยหลังกลับกันหมดแล้ว